แชมป์โคตรเด็ดแกะออกขึ้นตับปลาร้าด้วย ใส่ยัง ไม่อะความเข้ม แข็ง ๆ ดำ เข้มๆก็ไม่ทำนะ เขาเบื่อแล้วตัวเองก็ เอา ขาว มีตังค์มา ไม่เบื่อ เสร็จแล้ว จ้ะ ทำไง ป้าก็เอามันมาฮันส์ แบบไหนตีก่อน อาจารย์ไม่พอ มารีกินอีกเปล่า แล้วก็ ชีสเขาจะไม่เหมือนเมืองไทยนะป้าถ้าเขาอะถ้าที่อินเดียใช้นมควาย เอาเหรอ เขาจะใช้วิธีการต้มอะต้มอย่างเดียวเลยแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะแยก คือ ชั้น เขาจะไม่ได้หมักใช่ไหม ไม่หมักทำ ห ส มัก ด ให้ ทุ หน ก อ วัน น ขึ้น เชอรี่มาทำงานที่นี่ดีกว่า เนี่ยเดชเชอรี่ อยู่บ้านขายน้ำมันนั่นแหละดีแล้ว ใช่ เดี๋ยวป้าจะได้เชอรี่น้ำมันหนึ่งใส่สายการบินมาลาโยเนี่ยแอร์เอเชียแอร์เอเชียไม่ใช่อันนี้ มันจะเป็นการ แล้ว ย่าง โหลดมาให้ข้างหน้ามาสามขวดโหลดใส่กระเป๋ามาให้ ซื้อเซเว่นง่ายกว่าเปล่าวะ เอ้ย ขวดรถ น้ำใจหนูไง โอเค มาพร้อมน้ำมันเลย โอเค น้ำใจมาพร้อมน้ำมันไม่ใช่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือเมาแล้ว อารมณ์เหมือนต้มข้น เชอรี่กินอีกดิ กินแล้ว ไม่ยัง อร่อย อยู่อ่ะ ใช่มันน่าจะแบบเตรียมใช่เนี่ยแหละว่าแล้วที่เป็นมะเร็งก็อย่างนี้ยแหละ จริง นี่ป้าแต่บ้านมันมะเร็งเต็มน้อยมากเลยนะ มันกินเครื่องเทศอะแต่ละอย่าง เออ เบาหวานความดัน มันจะเป็นแต่เบาหวานกันนะเด็กเกิดมา6 เดือนเบาหวานเลย เหรอ เออ ปะจบแค่นี้พอ เอามาจะลงจะล่าอะไรให้ป้ากินเนี่ย มี เซอร์ มีแค่ชิมนะ แล้วว่าเชอรี่ ใจร่มๆเร็วๆใกล้แล้ว อ เดี๋ยว ย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ใกล้เสร็จแล้วใส่ไป ทุกคนโดนบอสต้มหมดแล้วจ้ะนี่โอ้ยกลิ่นมันเป็นแบบมาซาล่าขึ้นมาเลยเนาะโอ้ยหอมอ่ะ ได้กินละ เออ คือมันก็ไม่เหมือนกับเอามาซาล่ามาทอดไข่นะป้า เพราะว่ามันเป็นแบบเครื่องเทศอีกแบบนึงอร่อยไหมคะถ้าอร่อยเนาะไอ้ที่เปิดมะพร้าวอ่ะป้า เรียบ เออหนู เอ้ยกินอย่างนี้นะ พริกเผาป้า มันจะหมดแล้วไม่ใช่เดี๋ยวหนูจะมาให้ป้าใหม่ สควีทด้วยนะ แบบ5 นาทียัง เดี๋ยวจะแม่จะ ได้แล้ว โอ้โหแชมป์ ได้ยัง ได้ยัง ได้แล้วจ้ะ โอเค เพราะว่าไม่อยากให้มันไหม้ ไม่ไปดึงยาวๆนะต้องที่แบบร่อนไปร่อนมา ว่า ขายได้ดีมากเลยไม่
เด็ด ขอลุย ไม่ตัวนี้ฝั่งนู้นว่าฝั่งนี้มันมืด ทำไปยังอร่อยกว่าอีก